ครับแต่ร่มลมตกวันนี้จะพามาให้ชมพันไม้ด่างอีกประเภทหนึ่งครับสาวน้อยปลาแป้งด่างครับสวยมากครับใบเขาจะมีสีด่างสีขาวขาวออกเหลืองก็แปลกตาดีครับสาวน้อยปลาแป้งด่างใบด่างชัดเจนมากไม่เหมือนกับสาวน้อยปลาแป้งประเภทอื่นแต่นี่เป็นประเภทใบด่างชัดมากครับแดดร่มลมตกก็มาชมสิ่งสวยๆงามครับนี่พามาชมประเภทสาวน้อยปลาแป้งครับใบเขาจะด่างสวยงามมากมันต้นอวบครับใหญ่นะคะก็น่าดูเหมือนกันต้นนี้ต้นใหญ่ครับถูกฝนหน่อยหนึ่งคือออกใบมาแบบสวยงามมากชอบที่ร่มครับที่ร่มชื้นลำต้นเขาจะใหญ่อวบขึ้นครับนี่ครับเห็นชัดๆสามน้อยปลาแป้งใบด่างสวยมากครับสีเขียวสีเหลืองคาดความด่างของเขาชอบที่ชื้นมันต้นอวบเลยนี่เอาไปกอเลยนี่เพื่อด่างเท่าไหร่ข้างบนจากข้างล่างตอนนี้ด่างมากเลยสาวน้อยปลาแป้งต้นนี้ก็มาหลบมุมสวยมากมากใบออกด่างจำนวนมากเลยเขามาหลบมุมอยู่ตรงนี้ที่ชื้นร่มใบเขาจะออกด่างแบบสวยงามสาวน้อยปลาแป้งครับใบด่างต้นเดียวก็สวยสวยครับต้นสวยมากเลยต้นใหญ่สาวน้อยปลาแป้งใบด่างปลูกแซมฟืนสาวน้อยปลาแป้งครับใบด่าง